คุณคะความรักกำลังทำให้คุณมองข้ามอะไรบางอย่างไปหรือเปล่าสังเกตไหมเขาควบคุมคุณเกินไปไม่เคยยอมรับผิดหรือโกหกบ่อยๆอย่าหาเหตุผลเข้าข้างนั่นแหละสัญญาณอันตรายรู้ไหมว่าทำไมคุณถึงยอมเพราะรักกำลังบังตาเพราะเรากลัวเจ็บกลัวเสียเขาไปถึงเวลาปลดล็อกมองให้ชัดหยุดเจ็บซ้ำๆรักตัวเองสักที เพราะคุณคู่ควรกับรักที่ดีกว่านี้